สวัสดีเพื่อนๆชาว Tech Adopt ทุกคนนะครับสำหรับคลิปนี้จะมาคุยเรื่อง Restore Delete Active Directory Object นะครับ using Recycle Bin ผมก็จั่วหัวภาษาไทยว่าวิธี Restore Active Directory Object นะครับที่จะช่วยชีวิตของคุณได้หากเผลอไป delete ไม่ว่าจะเป็น user ไม่ว่าจะเป็น group นะครับไม่ว่าจะเป็นอะไรก็ตามที่อยู่ใน Active Directory User and Computer นะผมต้องบอกเลยว่าที่เอาหัวข้อนี้มาพูดเพราะหลายๆองค์กรนะครับเจอปัญหาว่า delete แล้วมันกระทบมากนะครับน้องๆบางคนอาจจะนึกไม่ออกยกตัวอย่างที่จะให้เห็นความสำคัญอย่างนี้แล้วกันครับสมมุติว่านะครับเราไป delete user พลาดแล้ว user นั้นนะเป็น user ผู้บริหารนะครับหรือ user ที่เกี่ยวข้องกับแอปพลิเคชันสำคัญพอ delete ไปแล้วนะครับแล้วคุณไม่มีระบบ backup ที่มันสามารถกู้คืน object ของ Active Directory คืนแล้วก็ผมบอกเลยว่าอันนั้นก็เรื่องเศร้านะเรื่องใหญ่นะครับเพราะว่า user เหล่านั้นเนี่ยมันสัมพันธ์กับอะไรหลายๆอย่างแล้วถ้าสมมติคุณไม่สามารถ restore กลับมาได้เกิดอะไรขึ้นล่ะสมมติเป็นผู้บริหารสมมติเป็นแอปพลิเคชันสำคัญในแอปในธุรกิจเนี่ยสร้างใหม่ได้ไหมสร้างได้แต่ไม่เหมือนเดิมพี่รักบอกว่าสร้างได้นะแต่ไม่เหมือนเดิมแล้วงานเข้าแน่นอนเพราะต้องไปยุ่งวุ่นวายกับยูเซอร์แล้วมันไม่เหมือนเดิมปุ๊บเนี่ยยูเซอร์ก็ล็อกอินปุ๊บคอมพิวเตอร์ก็เปลี่ยนโปรไฟล์เป็นต้นนะครับเห็นความสำคัญแล้วใช่ไหมครับเห็นความสำคัญแล้วใช่ไหมว่าเฮ้ยถ้าไม่มีวิธีการหรือคุณไม่ทราบวิธีที่จะกู้คืนจัดการมันได้ยังไงเนี่ยนะครับชีวิตมันก็ลำบากแต่ถ้าคุณรู้วิธีการคุณจะได้ป้องกันความผิดพลาดที่จะเกิดขึ้นนี้ได้โอเคไหมนะครับดังนั้นก่อนที่จะเข้าสู่เนื้อหานะครับก่อนที่จะเข้าสู่เนื้อหาฝากพวกเรานิดนึงนะครับในช่อง Tech Adopt เนี่ยจะมีรูปตรงนี้ขึ้นมานะครับในช่อง Tech Adopt เองเนี่ยถ้าใครเข้ามานะฮะดู Tech Adopt เป็นครั้งแรกนะครับพี่ฝากนะกด subscribe นะครับกด subscribe ช่อง Tech Adopt นิดนึงนะกด subscribe ช่อง Tech Adopt หน่อยนะครับตรงนี้นะครับเดี๋ยวนะเนี่ยเมาส์อยู่ตรงนี้นะฮะเมาส์อยู่ตรงไหนเอ่ยมันทับเมาส์ไม่เป็นไรนะครับฝากกด subscribe ช่อง Tech Adopt นะครับและที่สำคัญก็คือฝากกดจอย Member นะครับต้องขอบคุณเพื่อนๆเยอะแยะมากมายเลยนะครับที่เข้ามากดจอย Member ช่อง Tech Adopt ก็เหมือนกับช่วยสนับสนุนพี่รักนั่นแหละนะครับให้สร้างแน่นอนว่าเวลานะครับกดจอยปุ๊บเนี่ยนะครับก็จะมีมูลค่าจาก YouTube ที่จะส่งให้พี่หรือช่อง Tech Adopt นะครับโดยนะครับสำหรับท่านที่จะจอยช่อง Tech Adopt กดปุ่มจอยนะครับมันก็จะเด้งขึ้นมาแบบนี้นะครับสำหรับการเป็นสมาชิกของช่อง Tech Adopt เนี่ยมี3แบบนะครับแบบที่1ก็คือเหล่าแฟนพันธุ์แท้นะครับ50 บาทต่อเดือนก็ไม่เยอะอะไรนะครับพวกเราเห็นว่าสิ่งที่ผมทำเป็นประโยชน์เนี่ยแล้วก็อยากสนับสนุนนะครับก็กดตรงนี้เลยนะครับหรืออยากจะเป็นสาวกนะครับ Tech Adopt ก็ขอบคุณมากนะครับและก็ VVIP นะครับแน่นอนว่าสมาชิกจะได้คุณประโยชน์อย่างใดนะครับถ้าหากว่ามีสมาชิกคอมเมนต์หรือถามมาในช่อง Tech Adopt เองเนี่ยผมตอบอย่างรวดเร็วแน่นอนนะครับและที่สำคัญก็คือก็เหมือนกับพวกเราทำบุญร่วมกันนะครับผมเชื่อว่าการให้ความรู้เนี่ยมันเป็นบุญใหญ่เหมือนกันดังนั้นผมทำแล้วได้บุญกุศลนะครับมันอาจจะมองไม่เห็นแต่แน่นอนว่าสิ่งที่เราได้คือความรู้สึกดีในใจแน่นอนนะครับก็ขอให้สิ่งนี้สะท้อนกลับไปยังพวกเราทุกคนนะครับไม่ว่าใครจะทำอะไรก็ตามแล้วสนับสนุนช่อง Tech Adopt มาก็ขอให้สิ่งต่างๆที่คุณอาจจะเจอแล้วมันดูติดขัดไม่ลื่นไหลก็ขอให้ราบลื่นไหลทั้งหมดเลยนะครับฝากด้วยครับแล้วก็นะครับแล้วก็แน่นอนว่าถ้าหากเพื่อนๆคนไหนนะครับรู้สึกว่าเฮ้ยอยากขอบคุณพี่รักนอกจากช่องทางที่พูดเนี่ย Join Member Subscriber แชร์กดไลค์ต่างๆแล้วเนี่ยมันยังน้องๆยังสามารถกด
ที่ thanks ได้นะครับเนี่ยตรง thanks ตรงนี้นะครับที่ผมขึ้นสีเหลืองนะครับเห็นไหมฮะสีเหลืองตรงนี้นะครับก็พวกเราสามารถที่จะกดให้ super thanks ได้นะครับนึกว่ากล้องอยู่ตรงนี้จริงๆกล้องอยู่ตรงนี้นะครับงงตัวเองอันนี้ความหมายดีกว่านะก็พวกเราสามารถที่จะสนับสนุนช่อง Tech Adopt ผ่านคลิปโดย super thanks ก็ได้นะครับล่าสุดมีเพื่อนๆนะครับทยอยให้ super thanks มานะครับขอบคุณมากนะโอเคงั้นก็เดี๋ยวเราเข้าสู่เนื้อหากันเลยนะครับสำหรับคลิปนี้จะทำให้ดูว่าถ้าเกิดนะครับพวกเราต้องการที่จะตั้งค่าให้นะครับ Windows Server 2022 Windows Server 2019นะครับให้ Active Directory สามารถมี Recycle Bin ได้ทำอย่างไรนะครับถ้าพร้อมแล้วลุยกันได้เลยนะครับก็เช่นเดิมนะครับพวกเราเข้ามายัง lab ของตัวเองเวลาพวกเรานะครับต้องการทดสอบใดๆก็ตามสิ่งที่พี่ลักแนะนำเสมอคืออย่าไปทำทันทีบน Production นะอย่าไปทำทันทีบน Production ควรจะทดลองบน lab นะครับหรือจำลองสถานการณ์ขึ้นมาซึ่งเราก็เรียกว่า lab นั่นแหละสำหรับพี่ลักเรียกว่า lab จนติด lab ในที่นี้คือไม่ได้ไปทดลองบน Production แต่เราทำสภาพแวดล้อมขึ้นมาคล้ายๆกับระบบในองค์กรเราแยกเน็ตเวิร์กออกชัดเจนจะให้เป็นอันเดียวกันก็ได้ที่เรารีสโตร์มาจากระบบโปรดักชันแล้วแยกเน็ตเวิร์กให้ชัดเจนจะไปกวนกันเดี๋ยวจะมีปัญหานะครับพอเรามีสภาพแวดล้อมเทสปกติเวลาเราจะทำใดๆก็ตามที่มี change request ใช่ไหมนะครับคนที่เป็นองค์กรที่เขาให้ความสำคัญในแง่ของการจะปรับเปลี่ยนค่าใดก็ตามจะต้องมีการรายงานเรื่องขอ change หรือว่า change request ซึ่งในการทำ change request ก็จะมีการ report ว่า activity คืออะไรนะครับกระทบกับอะไรวิธีการคืออะไรใช้เวลานานเท่าไหร่นะครับ rollback plan คือยังไงพวกนี้มันจะมีนะครับใช้เวลานานเท่าไหร่พวกนี้ก็ว่ากันไปนะดังนั้นเราก็ทำในสภาพแวดล้อม test นะครับถ้าพวกเรามี Windows Server เหมือนกับพี่ลักษณ์เองก็ล็อกอินทำตามได้เลยนะครับล็อกอินเข้าไปใน Active Directory เข้ามานะครับเมื่อเข้ามาแล้วแน่นอนว่ามันไม่ใช่เครื่องมือเดิมที่พวกเราอาจจะคุ้นเคยอยู่แล้วนะครับหน้านี้พอดีเปิดนะครับ Active Directory User and Computer ไว้นะเปิดไว้ตรงนี้นะครับไม่ใช่ tools นี้ที่เราจะใช้งานนะครับสำหรับคนที่ใช้ Windows Server 2022 อยู่นะครับเครื่องไม้เครื่องมือที่จะต้องคุ้นเคยก็คือ Server Manager มาที่ tools นะครับเครื่องมือนี่แหละจริงๆเนี่ยเป็นเครื่องมือที่ใช้สะดวกและง่ายที่สุดแล้วนะครับแต่ถ้าใครแอดวานซ์มากกว่านั้นหรือคุ้นเคยด้วยวิธีการของตัวเองเนี่ยก็สุดแต่ความคุ้นเคยนะไม่ว่ากันนะคุณอาจจะมาที่ administrative tools ตรงนี้ก็ได้นะครับ tools ที่เรามองหาอยู่ชื่อว่า Active Directory Administrative Center นะครับอยู่ตรงนี้ก็มันก็น่าจะมีอยู่ตัวแรกเหมือนกันเห็นไหมครับตรงนี้ก็เลือกขึ้นมาเลยนะครับพอเลือกเสร็จปุ๊บเนี่ยมันก็จะมีเรื่องของ overview นะครับ overview ตรงนี้สิ่งที่จะต้องทำก็คือมาที่ domain controller ของเราเองนะครับที่มันวงเล็บ local นี่แหละนะครับไปเครื่องไหนก็ได้ใน domain controller คุณอาจจะมี domain controller 3-4 ตัวไปเครื่องไหนก็ได้นะครับไปเครื่องไหนก็ได้ถ้าดีสุดแนะนำไปที่เครื่องที่เป็น master แล้วกันจริงๆไปเครื่องไหนก็ได้นะครับพอเลือกเสร็จปุ๊บคุณจะเห็นเมนูหนึ่งที่ผมเอาเมาส์จ่อไว้อยู่ตอนนี้มันชื่อว่า enable recycle bin การ enable recycle bin นั้นเนี่ยมันทำได้แค่ครั้งเดียวนะครับพอทำแล้วไม่สามารถที่จะปลดได้นะครับไม่สามารถที่จะย้อนคืนได้ดังนั้นจะย้อนคืนได้ในกรณีไหนในกรณีที่คุณมี backup แล้วอยากจะกู้คืนให้มี state ก่อนที่จะเป็น recycle bin และการกู้คืนนั้นคุณมี AD อยู่ 3-4 ตัวคุณก็ต้องกู้คืน 3-4 ตัวนะครับดังนั้นก็แต่ถามว่าแล้วทำไมมันดูน่ากลัวจังจริงๆก็ไม่ได้น่ากลัวอะไรนะครับแต่อธิบายให้ฟังนะครับก็พวกเราสามารถคลิก enable ได้เลยมันจะมีคำเตือนว่า are you sure you want to perform this action once recycle bin has been enabled it cannot be disable เปิดแล้วปิดไม่ได้นะครับเปิดแล้วปิดไม่ได้คำเตือนนี้เพื่อที่จะบอกว่าคุณไม่สามารถย้อนกลับได้ก็เท่านั้นเองนะครับ
การแน่นอนว่าการเปิด recycle bin มันจะนำมาซึ่งภาระของ active directory แต่ปัจจุบันมันไม่ได้มีปัญหาในแง่ของอย่างเช่น replicate ข้อมูลกิน traffic bandwidth อะไรพวกนี้ไม่มีหรอกนะดังนั้นเปิดได้ตามสบายก็ enable ไปนะครับมีเตือนมีแจ้งขึ้นมาเดี๋ยว FSFO role cannot be verified because directory partition does not replicate successful อันนี้มันเกิดจากปัญหาเกี่ยวกับการ replicate นะครับ FSMO เพราะว่า active directory เนี่ย DC1 เนี่ยต้องมาดูตรงนี้ครับนะเดี๋ยวให้พวกเราดูก็ถือว่าแนะนำเรื่องการ troubleshooting ไปด้วยนะครับผมมีนี่ครับ active directory ในระบบผมเนี่ยไม่ได้มีแค่ tc ขีดนี่ฮะไม่ใช่มี ta ขีด dc1 มันมี ta ขีด dc2 ด้วยเพราะนั้นมันจึง error โอเคไหมมันจึง error ก็คง error ไว้นะครับผมมาเช็คนิดนึงนะครับว่า domain controller ตัวที่2ตัวที่2มันก็ดูว่ามันน่าจะโอเคนะเดี๋ยวขอเช็คนิดนึงถ้ามาดูตรงนี้ก็จะสังเกตเห็นว่า AD1 กับ AD2 เองเนี่ยมันนะครับมันไม่เจอกันนะครับเดี๋ยวต้องเช็คต่อไปแก้ปัญหาตรงนี้ก่อนปัญหาอย่างหนึ่งที่เจอใน lab ก็คือนี่ครับมันไม่เจอกันเพราะว่ามันมี IP ซ้ำนะครับอันนี้ก็เป็นปัญหาใน lab นะครับเนื่องจากว่ามีการทำ lab แล้วก็ IP เนี้ยมันถูกเอาไปใช้กับอันอื่นนะครับซึ่งพอดีมันอยู่ใน range ที่เป็น DSCP นะมันอาจจะมีคนอื่นมาชนได้แต่ก็ไม่ได้มีประเด็นนะแต่ให้เข้าใจว่าในเชิง production เองเนี่ยเวลาเราทำงานใช้ระบบจริงๆเนี่ยเราใช้ fix IP อยู่แล้วจะมีการควบคุม IP จะไม่เกิดปัญหาแบบพี่นะแต่ดังนั้นเนี่ยแบบนี้คือมันมีปัญหาว่ามันมี IP ซ้ำนะครับก็ต้องไปไล่ปิดเครื่องที่ซ้ำนะครับเดี๋ยวเช็คก่อนนะเดี๋ยวเขาปิดแล้วเปิด network เพราะว่าผมไปเช็คมันมีเครื่องที่อยู่ใน proc mock แล้วมันมีปัญหานะครับอันนี้น่าจะไม่มีปัญหาละนะครับไม่มีปัญหาละเนี่ยมันก็ปิงเจอโอเคนะครับก็พอหอมปากหอมคอให้ได้ troubleshooting นะครับโอเคนะครับพอเสร็จปุ๊บเนี่ยนะครับเดี๋ยวขอกลับไปที่ DC1 ก่อนนะครับ DC1 เนี่ยมันค้างอย่างนี้ไว้อยู่นะครับดังนั้นในฐานะเราเองเนี่ยนะครับจะต้องมา enable นะครับผมขอโอเคไปก่อนนะดังนั้นมันจะยังไม่ success นะครับเราก็มาคอยจัดการเรื่อง topology ของ active directory เนี่ยให้มันเรียบร้อยก่อนนะครับมาที่ site and service เนี่ยมาเช็ค force replicate โอเคนะการ replicate ปกตินะครับเนี่ยฮะถ้าเราเคลียร์เรียบร้อยแล้วนะครับเราก็สามารถที่จะไป enable ได้แล้วนะครับก็เหมือนเดิมเราก็สามารถที่จะทำต่อได้เลยนะครับ enable recycle bin นะครับคลิกโอเคนะเรียบร้อยนะครับ please refresh นะครับ active directory AD administrative center now นะครับจะทำการ AD DS has begun enabling recycle bin นะครับ for this forest โอเคนะครับเขาบอกให้ refresh ตึ๊บนี่ครับมันจะมีตรงนี้ขึ้นมานะครับหลังจากนี้เป็นต้นไปนะครับอะไรก็ตามที่เราทำการผิดพลาดหรือไปลบ Object ใน Active Directory มันจะขึ้นมาโผล่ตรงนี้เดี๋ยวเรามาสาธิตกันนะครับยกตัวอย่างมาฝ่าย IT นะครับสมมติ เราดันมาลบ2 user นี้สมมติเกิดลบได้ด้วยนะหายไปละนะครับอันนี้คือ scenario เผลอๆมาลบอีก user นึงนะครับในชีวิตจริงมันอาจจะไม่ได้เกิดขึ้นแบบนี้แต่ก็เกิดขึ้นได้ถูกไหมพอเราเปิด enable recycle bin เสร็จเรียบร้อยเนี่ยสิ่งที่เราจะเซฟองค์กรเราได้นั่นก็คือเราสามารถที่จะ restore object ที่ถูกลบนั้นเนี่ยโดยไม่ต้องไปพึ่ง backup restore ซอฟต์แวร์ที่เรามีไม่ว่าคุณจะเป็น Veeam คุณจะเป็นซอฟต์แวร์ใดๆก็ตามนะครับ Veeam ก็จะมี restore object แบบนี้นะครับเป็น Canara restore หรืออื่นๆ
ที่เป็นเทคโนโลยีแบ็กอัพปัจจุบันมันไม่ได้แตกต่างกันมากแต่พวก tool เหล่านั้นเนี่ยต้องซื้อและ tool เหล่านั้นเองจะต้องกลับไปที่ restore ไปที่แอดมินที่เขาดูระบบแบ็กอัพอันนี้ไม่ต้องนะครับแล้วก็มาที่ Active Directory Administrative Center ของเราคลิกเข้าไปนะครับมันก็ต้องขึ้นโผล่สินะมันต้องโผล่ดูสินะครับนะต้อง refresh นิดนึงนะครับ refresh นิดนึงถึงจะขึ้นนี่คือ user ที่ถูก delete วันที่17เดือนมิถุนายนเวลาไล่เรียกกันเลยนะครับไล่เรียกกันเลยพอเรามาแบบนี้สิ่งที่เราจะทำยังไงฮะนะครับ locate parent มันอยู่ที่ไหนมันอยู่ที่ IT นะ object เนี้ยอยู่ IT นะครับเนี่ย OU organize IT computer IT group เนี่ยอยู่เนี่ยพวกเนี้ยที่เกี่ยวข้องนะครับกลับมาที่ delete นะครับผมจะ restore ทำไงก็คลิกคุณสามารถกด restore to แล้วก็เปลี่ยนปลายทางได้แต่ถ้าคุณต้องการ restore แล้วกลับไปที่เดิมก็คือกด restore ธรรมดาแบบนี้ช้านะครับมาเรียงฝั่งนี้นะครับก็ refresh นิดนึงพัฒนันก็มาเห็นไหมครับถ้าคุณพัฒนันเป็น CEO ล่ะเป็น CFO ล่ะนะครับตอนนี้เขาจะใช้ user และสิทธิ์ security ของเขาได้เหมือนปกติแล้วนะครับเมื่อกี้เดือดร้อนอยู่เลยนะครับหัวเสียนะครับเพราะเขาใช้งานไม่ได้นะตอนนี้คุณกู้คืนให้ละอีกที่เหลือสุชาติ restore นะครับ must close deal activity must close deal and unknown error มัน error บางอย่างเดี๋ยวผมขอปิดไปก่อนนะปิดทูบางอันไปก่อนกลับมาใหม่นะครับแต่จริงมันก็กลับไปนะพอดีมันอาจจะคอนฟลิกต์อะไรกันหรือเปล่าที่เปิด Active Directory User Computer มานะครับอีกคนหนึ่งก็ Restore ได้เช่นกันนะครับเรียบร้อยรู้สึกว่าพอเปิด Active Directory User Computer มามันจะเป็นคอนฟลิกต์อะไรบางอย่างนะดังนั้นตอนที่เรา Restore ไม่ต้องเปิด Active Directory User Computer มาพอกลับมาปุ๊บนะครับทั้งพัฒนันนะครับวันชัยสุชาติกลับมาครบเรียบร้อยนะครับโจทย์ยากที่เราเจอก่อนหน้าก็ไม่มีแล้วก็กลายเป็นว่าเราสามารถที่จะกู้คืนสถานการณ์นี้ที่ว่าแย่เป็นกลับดีขึ้นมานี่ก็ถือว่าเป็นเครื่องมือหนึ่งที่ช่วยชีวิตพวกเราในฐานะเราเป็นคนที่เป็น operate ระบบ Active Directory นะครับพี่เห็นว่าความรู้ทริคนี้มันมีความสำคัญก็เลยเอามาแบ่งปันให้พวกเราและทำแลบให้ดูเลยหวังว่าพวกเราถ้าเจอเหตุการณ์นะครับที่ตัวเองดันไปทำอย่างนั้นจะสามารถมาดูคลิปนี้ทันแล้วก็แก้ไขปัญหาเฉพาะหน้าได้เจอกันในคลิปต่อไปครับอย่าลืมนะฝากกดไลค์ช่อง Tech Adopt แล้วก็ฝากแชร์คลิปพี่ออกไปเยอะๆครับคน IT ที่ใช้ Windows Server และ Active Directory มีเยอะในประเทศไทยต่างประเทศก็มีเยอะนะครับเขาจะได้เห็นคลิปนี้แล้วก็เป็นอันจะได้ช่วยชีวิตพวกเขาด้วยเช่นกันถ้าเขาเจอวิกฤตแบบเรานะครับไม่เจอกับตัวเองไม่รู้นะครับเจอกันในคลิปหน้าครับสวัสดีครับ